วันนี้นะคะเราจะเรียนเอาไปของแจกนักเรียนจะได้เป็นชุดนะดูนะคะเรียนยังไงให้อ่านให้คล่องเขาบอกว่าขั้นตอนที่1ขั้นแร
ยนตาม5ตัวเลยให้นักเรียนเอาตัวอักษรพวกนี้ไปติดเข้าใจไหมคะให้นักเรียนเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษที่มีเนี่ยไปติดเดี๋ยวครูจะจัดฉลากเพื่อไม่ลำเอียงเดี๋ยวแยกกันน้องจับฉลากเลยเลขที่1ไม่มานี่รู้แต่เลขที่30นะลูกส่วนเลขที่29เลขที่10นะคะให้นะคะเลือกเสียงบอกเพื่อนก่อนเสียงอะไรครับเสียงออกถูกไหมคะแล้วค่อยไปติดลูกโอเคถูกไหมคะโอเคตบมือเพื่อนด้วยต่อไป next number 19 ไปเลขที่19ไม่มาครูตาตาต่อไป number 17 absent ไม่มา17 ไวซิสทำไมจับได้แต่ไม่มาเลขที่7เลขที่7เป็นการทดสอบว่าเราจะจำได้ไหมเรียกว่าหาไปบอกเพื่อนว่าเสียงอะไรเสียงอะไรพูดดังๆไม่ได้ยินก็ได้ยินไหมพูดดังๆได้ยินไหมคะพูดใหม่ดังๆเห็นไหมคะถูกไหมเสียงแก่โอเคตบมือให้เพื่อนด้วยต่อไปเลขที่9เอาอยู่ไปแล้วหันมาอีกเสียงอะไรที่ตัวเองได้หาให้เพื่อนดูด้วยค่ะอีกเสียงอะไรที่ตัวเองได้เสียงอะไรลองพูดอะไรนะถูกไหมโอเคใช่ไหมโอเค
ความจำนะคะ T E N T E N ตัวสระของเพนคือตัวไหนเดี๋ยวเก็บให้ดูเราจะแยกคำกันนะคะคำนี้ส่วนใหญ่สระของภาษาเดียวภาษาอังกฤษจะอยู่นี่อันนี้คือเสียงอะไรอันนี้คือตัวอะไรตัวอีออกเสียงอะไรตัวนี้ตัวอะไรไอออกเสียงอะไรคะเข้าใจค่ะต่อไปเพนพร้อมกันก่อนเพนคืออะไรอันนี้คือตัวอะไรออกเสียงต่อไปแชร์ออกเสียงก่อนแชร์คืออะไรคะเกาหลีอันนี้มันจะเป็นเสียงผสมแล้วเห็นไหมจะมีสระอยู่2ตัวต่อไป Rex คืออะไรคะโต๊ะนักเรียนอันนี้มีตัวอะไรด้วยตัวอีออกเสียงต่อไป School bag คืออะไรกระเป๋านักเรียนดูคำว่าแบ็คมีตัวอะไรด้วยคะอันไหนมีสระออกเสียงpencil คืออะไรเพนคือตัวไหนคือตัวสระอีออกเสียงแล้ว CIL คะตัวไหนเป็นตัวสระไอออกเสียงต่อไปเดี๋ยวนะ
ออกเสียงอะไรคะอะไรนะเอถูกไหมคะถูกไหมเอถูกไหมเสียงอะไรนะคะเสียงเอถูกไหมคะเอออกเสียงอะไรนะเอาเพื่อนบอกเอออกเสียงอะไรคะโอเคเอาเฉลยไม่เอ็นที่เก้าโอ้ได้ตัวอะไรได้สลับตัวอะไรคะอ๋อได้สลับตัวอะไรคะดูสิดูมาอีกสิตัวอะไรนะโอ้พรครับหันหน้าตัวโอออกเสียงโอออกเสียงอะไรเพื่อนอย่าเพิ่งพูดเลยโอออกเสียงอะไรถูกไหมคะออกโอเคได้เก่งจับได้ตัวเองก็ได้ขอเลยน้ำพัดเลขที่สี่ทำไมได้แต่คนเก่าวะถ้าบอกเพื่อนทำได้ตัวอะไรเอออกเสียงแอถูกไหมคะเอออกเสียงแอ
ไม่เข้าใจใครทำไม่ได้เรียนเหมือนกันเราเคยเขียนในสมุดไปแล้วนี่มันเป็นตัวอักษรนะเจอยังในสมุดเราจดไปแล้วให้ทำอีกข้อหนึ่งเห็นไหมนี่เราเคยทำมาหมดแล้วได้3 ข้ออย่างเด็กไม่ได้3 ข้อเรามี5 ต้อง 4 ตัวยังไม่ต้องรวมก่อนก็ได้ลูกให้เขียนตัวนี้ให้ได้เดี๋ยวเราไปนิดนึงโอเคบางคนได้3 ข้อแล้วเปิดไปอีกแผ่นหนึ่งเปิดหน้าที่มีแม่ไก่ลูกเดี๋ยวไปหรอกเดี๋ยวเราค่อยทำทีเดียวเปิดหน้าที่เป็นแม่ไก่ก่อนหาแม่ไก่ก่อนหาแม่ไก่ก่อนแม่ไก่อยู่ไหนแม่ไก่หน้าแม่ไก่โอเคแม่ไก่จะเป็นเสียงตัว e สระเอกโอ h e n h ออกเสียงอะไร h อะไรนะ h e e a n n ดูช่องแรกตัวนี้นะคะ h e
ยาวเปิดหน้าเด็กนักเรียนชายหญิงต่อไปเป็นเสียงอีกดูคำแรกตัวเคออกเสียงอะไรเคเธอตัวไออะคะไอดีเดอเขียนลงไปเลยดูอีกคำก่อนเอสออกเสียงอะไรเอสไออะไรนะไออีทีอะไรนะทีเธอเขียนก่อนเลยเดี๋ยวเราก็ย้อนกลับไปทำตั้งแต่ตัวเอกนะคะเขียนได้แล้วต่อไปดูแบบฐานที่17มีน้องๆอยู่หน้าน้องๆเห็นน้องๆหรือยังเห็นน้องๆต่อน้องๆต่อสลับลูกเดี๋ยวน้องๆพิมพ์น้องๆอยู่ไหนเปิดครบยังน้องๆไม่ใช่เต่าทองน้องๆโอเคด็อกDOGดีเสียงอะไรดีโอเสียงอะไรโอจีเสียงจีเตอร์โอเคอีกคำหนึ่งฟ็อกเอฟเสียงอะไรเอฟเฟอร์โอเสียงโอเอ็กซ์